วันนี้เราก็มาร่วมทริปเนี่ยเป็นปลาช่อนผิวน้ำมาแล้วนี่ครับเต็มคันกับคันโบนนะครับฮาร์ดคอร์นะนี่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับปอน28นะครับวันนี้เราก็มาร่วมทริปเนี่ยเป็นปลาช่อนผิวน้ำในโซนแถวๆคลองด่านบ่อเนี่ยก็จะเป็นแนวเลี้ยงปลาสลิดซึ่งวันนี้ผมก็มากับคันโบนวันนี้เอามา2รุ่นก็คือฮาร์ดคอร์นะครับกับ Voyage นะครับตัวนี้ก็จะเป็น4ท่อนตัวนี้จะเป็น2ท่อนนะครับ Spinning กับ Bait Casting นะครับแล้วก็วันนี้นี่เป็นค่ายผมเองนะครับเป็นกบยางจาก28นะครับรุ่นชื่อว่าหัวโจกนะหัวโจกนี่ดูหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนสีเนี่ยมีทั้งหมด5สีนะครับติดตามในเพจหรือว่าใน Facebook ของผมก็ได้นะว่ามีสีอะไรบ้างอันนี้เป็นสีที่เอามาทดลองนะครับเอามาลองกันในวันนี้หลักๆเลยวันนี้ต้องเล่นผิวน้ำล้วนๆนะฮะเราไปลองดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาช่อนกันไหมนะครับลุยเลยอุ้ยกัดลูกปลาไม่ได้กัดเรานะฮะเล่นสักหน่อยมาแล้วตัวแรกปิดเกมอย่างรวดเร็วตอนนี้คือต้องรีบปลดและตกต่อนะวันนี้ปลากัดดุบอกเลยว่าจัดทรงไงกลับไปเป็นเหมือนเดิมสบายมากเมื่อกี้กัดปลาตรงนี้ตัวนี้มันยังกัดผมไม่โดนนะครับตัวน่าจะเล็กไม่เล็กนะเนี่ยเมื่อกี้ตัวที่2แล้วนะฮะเต็มคำเลยนะทุกตัวเลยปลาค่อนข้างแบบดุได้เรื่องเลยนะเหยื่อ 4.5 เซนวันนี้อาจจะแบบพอดีเลยนะกับปลาไซส์แบบนี้2 แต้มลองไปดูกันครับ
วัดอยู่ทุกตัวจริงๆนะนี่ครับก็เต็มคำเลยก็คือเราเห็นมันกัดลูกปลานะเราก็พยายามมันตามมาครั้งแรกน้ำนูนแล้วก็ไม่ยอมกัดเราซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งมันตามมาน้ำนูนมันกัดที่แรกไม่โดนเราก็ยั่วอาการอีกหน่อยหนึ่งนี่ครับเต็มคำกับคันโบนนะครับฮาร์ดคอร์นะวันนี้หัวโจกทำงานได้อย่างดีนะครับปลากัดเต็มๆเนี่ย3 ตัววัดอยู่3 ตัวเลยหมานติดมือจริงไปครับคือหมายแบบเนี้ยก็ไม่มีอะไรนะถ้ายังสดๆจริงๆเนี่ยเราเดินย้ำตามจุดที่เราคิดว่าน่าจะมีได้เลยนะไม่มีเราก็ลองขยับหรือจะตื้อก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่ามันมีตัวจริงๆเราตื้อได้เลยนะตีปาดตีผ่าตีแนบนะลองดูเลยฮะพวกนี้ไม่มีอะไรตายตัวจริงๆนะตกปลาช่อนนะเพราะว่าจัดทรงให้มันหน่อยแค่นี้หย่อนไปกินเลยนะคอยลงไปนะเหยื่อตกเหมือนตกใส่หน้าบ้านอ่ะงับเลยเต็มขำไม่ต้องส่ง1 2 3จับเรียบร้อยโอ้โหไม่อยู่ลืมเช็คด้วยแหละว่ามันกลืนหรือไม่กลืนไม่รู้เมื่อกี้ว่าติดหรือเปล่านะฮะก็มีโอกาสซ้ำอยู่หรือจะไม่ซ้ำแล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนี่แหละวัดซะเลยน่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นะที่กัดไม่โดนที่วัดไม่ติดไม่ใช่กัดไม่โดนไม่ใหญ่มากแต่ว่าห้าวๆหน่อยกับเป็นหัวโจกเหมือนเดิมแบบนี้เราเปลี่ยนมาเป็นโวยัดนะครับตัวนี้มัน PE 12ก็คือเน้นงัดวัด1 ตัวนะไปเล็กกัดไม่รู้ตัวเหมือนกันมัวแต่มองอย่างอื่นอยู่นี่เราพอเราไม่ใส่จิ๊บเนี่ยมันก็ถนอมปากกบได้ดีนะเวลามันรูดเนี่ยก็จะรูดไปกับสายตัวนี้ก็ใช้ได้นะก็สลับกันไปครับทั้งโวยัดนะครับแล้วก็ฮาร์ดคอร์นะปนๆกันได้อีก1 ตัวเก็บอีก1 แต้มเช้านี้ต้องรีบจัวนะก่อนที่มันจะเข้าไปอยู่ในป่าพอมันเข้าไปแล้วก็จบกันก็วันนี้นะครับช่วงนี้ก็สายแล้ว
พอเริ่มสายเนี่ยปลาก็จะเริ่มกัดยากเพราะว่าอากาศมันร้อนนะมันก็จะเข้าไปหลบตามร่มตามอะไร เราก็พอแล้วเพราะว่าเราเช้าเนี่ยเราสอยได้รัวๆเลยนะครับวันนี้ก็มา2คันนะครับที่บอกไปตอนเช้านะมา2คันนะครับเป็นโบนนะครับฮาร์ดคอร์นะครับกับโปรยัดนะครับ2เวทนี้ก็คือเอามาเลือกเล่นให้มันต่างกันก็คือโดยคันเบสเนี่ยมันเป็นเวท PE 12นะครับเราก็ใช้ PE 2เส้นใหญ่หน่อยส่วนสปรินต์เนี่ยเวทเนี้ยเราใช้สายประมาณ PE 1ให้มันต่างกันนิดนึงลดลั่นกันลงมาหน่อยนึงก็คือในบางจังหวะที่เราต้องตีไกลเนี่ยเราก็จะใช้คันสปรินต์แต่ว่าถ้าในช่วงที่มันลบมากๆแล้วเราอยากปิดเกมเร็วเนี่ยเราก็มาใช้คันเบสนะส่วนเหยื่อของเราในวันนี้พระเอกเลยก็คือนี่เลยกบยางหัวโจกนะก็เป็นทรงนี้เลยมี5สีไฟนอลออกมาแล้วนะก็เราตามชมได้ในทางเพจของ20 แล้วก็ Facebook ของผมเองนะครับปอนจิรเมธนะจบไปอีก1วันนะครับกับปลาช่อนบ่อสลิดนะพอได้มันในช่วงเช้าแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วง่ายๆเลยนะกอกัดวัดง่ายๆเลยนะครับกับกบยางหัวโจกเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับเอาสิ